ค่ะน้องสล็อตกำลังไต่มาคลิปนี้จ๋าได้เดินทางมาดูเจ้าตัวสล็อตสัตว์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่เชื่องช้าที่สุดในโลกตัวเป็นสล็อตที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะได้รับการช่วยเหลือมานะและเจ้าตัวสล็อตเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศคอสตาริกาน้องกำลังจะไต่แล้วค่ะนอกจากที่จะได้เยี่ยมชมเจ้าตัวสล็อตน้อยอันแสนน่ารักแล้วเนี่ยวันนี้จ๋าก็ได้ความรู้เกี่ยวกับตัวสล็อตว่ามันกินอะไรใช้ชีวิตยังไงอีกเยอะเลยทุกคนกระเป๋าสล็อตมันน่ารักมากเลยอ่ะมีลูกสล็อตตัวเล็กๆด้วยค่ะมีรองเท้าสล็อตด้วยทุกคนแถมจ๋ายังได้ไปเดินดูป่าอันเขียวชอุ่มชุ่มชื่นที่สวยมากๆอยากรู้ว่าอากาศที่นี่เป็นแบบไหนนะคะดูได้จากดินจากใบไม้ค่ะชอุ่มชุ่มชื่นมากหายใจได้เต็มปอดสุดๆจะรอช้าอยู่ทำไมไปดูสล็อตกันเถอะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้จ๋าอยู่ที่ Sloth Sanctuary หรือว่าเขตรักษาพันธุ์สล็อตนั่นเองนะคะวันนี้จ๋าจะมาดูสล็อตค่ะตอนแรกนะจ๋าอยากไปดูสล็อตในป่านะแต่ว่าที่เมืองมอนเตเวเดเนี่ยค่ะไม่มีจ๋าไม่ใช่ไม่มีมันมีแต่มันมีน้อยมากจริงๆแล้วจ๋ามาผิดเมืองถ้าจ๋าอยากดูสล็อตในป่าจ๋าต้องไปดูเมืองอื่นเมืองนี้คือกว่าจะหาสล็อตเจอคือแบบต้องโชคดีเท่านั้นจ๋าเดี๋ยวจะมีพี่ไกด์เขาพาไปดูข้างในนะคะตื่นเต้นมากเลยคือเกิดมายังไม่เคยเห็นสล็อตตัวเป็นๆเลยตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะจะบอกว่าจ๋าลืมเอาเสื้อกันหนาวมาคือรีบไงเมื่อกี้รถตู้เขามารับแล้วจ๋าก็วิ่งขึ้นรถแล้วก็ฉันลืมเสื้อกันหนาวจ้ะแล้วตัวสล็อตเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ประจำท้องถิ่นของประเทศคอสตาริกานี่นะคะเดี๋ยวพี่เขากำลังจะเปิดประตูThank you ตรงนี้มีผีเสื้อด้วยค่ะ Blue Morpho แต่ว่ามันหุบปีกอยู่นะนี่สีสวยมากเลยที่จ๋ามาตรงนี้นะคะเป็นเขตรักษาพันธุ์สล็อตค่ะทุกคนตอนแรกจริงๆแล้วจ๋าอยากจะไปดูสล็อตในป่าแต่ว่าไม่มีค่ะเพราะว่ามันเป็นที่เนี่ยอากาศหนาวค่ะแล้วก็มันไม่ใช่ที่อยู่ของสล็อตไม่ชอบอากาศหนาวนะคะดังนั้นจ๋าเลยคิดว่าแบบเดี๋ยวไปเมืองอื่นค่อยไปดูสล็อตในป่าที่เนี่ยอากาศหนาวเกินไปสล็อตอาจจะมีบ้างมันมีแค่พันธุ์ที่แบบเป็น2 นิ้วอะค่ะแต่ว่าแบบพันธุ์อื่นมันไปอยู่ที่อื่นหมดเลยถ้าอยากดูในป่าต้องไปที่อื่นจ้ะตอนนี้ก็ดูแบบนี้ไปก่อนตอนนี้พี่ไกด์เขาก็ได้บรรยายข้อมูลเกี่ยวกับตัวสล็อตแล้วก็ข้อมูลของสถานที่แห่งนี้ให้กับจ๋าแล้วก็นักท่องเที่ยวท่านอื่นๆที่เข้ามาในนี้พร้อมกันพี่เขาก็ได้บอกว่าสล็อตเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและพวกมันก็อาศัยอยู่ในป่าฝนเขตร้อนแถบอเมริกากลางและอเมริกาใต้ทุกคนดูตัวสล็อตค่ะมันเกาะอยู่ข้างบนขนสวยมากเลยอยู่ตรงนี้อีกตัวนึงค่ะมันนิ่งมากเลยถ้าจะหลับอยู่ตรงนี้ก็มีค่ะมันหลับอยู่สรุปแล้วมาที่นี่สล็อตหลับหมดเลยทุกตัวเฮ้ยน้องไม่เอาหัวออกมาเลยนางกำลังกินใบไม้อยู่นะคะเห็นเคี้ยวกัดอะไรก็ไม่รู้ดูข้างหลังค่ะสล็อตกำลังไต่เลยมันไต่ช้ามากนะคะสล็อตมันจะมีแบบมูฟเมนท์ที่ช้าแบบเนี้ยนอกจากสล็อตจะมีการเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าแล้วเนี่ยพวกมันก็จะมีระบบเผาผลาญที่ช้ามากๆเหมือนกับการเคลื่อนไหวของพวกมันเลยสล็อตกินอาหารน้อยมากเนื่องจากการย่อยอาหารเนี่ยใช้เวลานานมากบางครั้งอาจจะเป็นหลายวันหรืออาจจะเป็นสัปดาห์เลยก็ได้แล้วพวกมันเนี่ยก็นอนหลับ 15-20 ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียวค่ะไกด์เขาบอกว่าสล็อตที่อยู่ในที่แห่งนี้ทั้งหมดเป็นสล็อตที่ถูกช่วยเหลือมาจากป่าดังนั้นสล็อตทุกตัวที่ถูกช่วยเหลือมาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นสล็อตที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆส่วนตัวที่สุขภาพดีก็อยู่ในป่าต่อไป Wow, it's so cute. In Costa Rica, there's two species. This is the two-top sloth, and there's another one that we call three-top sloth. จริงๆแล้วสล็อตใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้โดยลงมาเพียงแค่สัปดาห์ละ1 ครั้งเพื่อคลายเครียดดังนั้นถ้าใครจะเข้าป่าเพื่อไปตามหาสล็อตเนี่ยไม่ต้องไปมองหาบนพื้นนะคะส่วนใหญ่ให้มองหาบนต้นไม้เลยแล้วถ้าสล็อตมันอยู่บนต้นไม้แทบจะตลอดเวลาอย่างนี้แล้วมันจะถ่ายยังไงล่ะด้วยความที่ระบบเผาผลาญของสล็อตเนี่ยมันช้ามากนะคะดังนั้นสล็อตก็ต้องการถ่ายเพียงแค่สัปดาห์ละ1 ครั้งเองแล้วตัวสล็อตเนี่ยมันก็ค่อนข้างรักความสะอาดมากเลยค่ะดังนั้นมันจะปีนต้นไม้ลงมาเพื่อทำธุระตอนแรกจ๋าก็เข้าใจว่าตัวสล็อตคงอยู่บนต้นไม้แล้วก็ถ่ายลงมาเลยแต่ความจริงไม่ใช่นางสะอาดมากไม่ว่าจะธุระหนักหรือธุระเบาก็ต้องบนพื้นป่าเท่านั้นจ้ะสล็อตตัวเมียเนี่ยจะให้กำเนิดลูกน้อย1 ตัวต่อปีหลังจากที่ตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้วก็ลูกน้อยเนี่ยก็จะเกาะอยู่กับแม่ประมาณ6 เดือนเหมือนกันค่ะตัวสล็อตที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้เนี่ยสะอาดมากเลยนะคะสังเกตจากสีขนของมัน
ปกติสล็อตที่อยู่ในป่าเนี่ยสีขนจะเป็นสีเขียวๆเหมือนมีตะไคร่น้ำเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขนของสล็อตเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดตั้งแต่จุลินทรีย์แมลงไปจนถึงเชื้อราแล้วก็ตะไคร่สังเกตว่าน้องจะดมตลอดเวลาเลยนะคะสล็อตเนี่ยจะตาไม่ค่อยดีค่ะจะมองไกลไม่ได้ดังนั้นนางจะตามทางด้วยการดมจะใช้จมูกดมมาต่อเรื่องตะไคร่ที่ปกคลุมขนของน้องสล็อตกันเชื่อกันว่าขนที่ปกคลุมไปด้วยตะไคร่นั้นใช้เพื่อพรางตัวเพื่อหลีกเลี่ยงจากการถูกล่าโดยสัตว์นักล่าอย่างเช่นนกอินทรีแมวป่าหรือว่าเสือจากัวนั่นเองดังนั้นขนที่ปกคลุมไปด้วยตะไคร่และการห้อยอยู่นิ่งๆก็จะช่วยให้สล็อตกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมLook at this one again. ทุกคนดูนี่ค่ะ น้องสล็อตกำลังไต่มา Those movement behind yours. น่ารักมากเลย so cute Is that normal to see one on the floor? no Can you see how she moves? It's hard. It hurt for her walking like this. It's like you on the top. That's making me hurt. นางเดินเข้าไปแล้วพี่ไกด์เขาบอกว่าเดินแบบนี้จะทำให้น้องเจ็บนะคะแต่ว่านางก็ยังเดินปกติสล็อตไม่เดินข้างล่างนะมันจะลงมาแค่ทำธุระข้างล่างปกติอยู่บนต้นไม้น้องกำลังจะไต่แล้วค่ะนี่สล็อตสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าเชื่องช้าที่สุดในโลก Now she's completely relaxed. พี่ไก่เขาบอกว่าตอนนี้น้องกำลังผ่อนคลายสุดๆเลยอ๋อมันใช้เล็บเกาะแบบนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปว้าวแต่จริงๆถ้ามันสู้กันอย่างนี้มันไม่ช้านะคะมันจะเร็วอยู่พี่เขาบอกแล้วที่นี่เขาจะแยกสล็อตตัวผู้กับตัวเมียนะเพราะว่าตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะถ้ามันอยู่ด้วยกันมันจะตีกันจ้ะนี่กำลังจินตนาการอยู่เลยว่าถ้ามันตีกันมันจะทำยังไงเนี่ยเพราะมันช้าขนาดเนี้ยสรุปแล้วน้องสล็อตคือสายตาสั้นมองไกลไม่เห็นอุ้ยมันห้อยหัวลงมาอาหารที่สล็อตกินเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบไม้นะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีกิ่งไม้ผลไม้แล้วก็มีดอกตูมของดอกไม้ที่ยังไม่บานด้วยแล้วลืมบอกอีกอย่างนึงค่ะสล็อตเห็นแบบนี้นะมันเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งมากเลยถ้าเกิดว่ามันตกจากต้นไม้ลงไปในน้ำเนี่ยมันก็สามารถว่ายกลับเข้าฝั่งได้อย่างสบายพี่ไกด์เขาบอกว่าสล็อตที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะได้รับการช่วยเหลือมานะคะเหมือนแบบลูกสล็อตที่ตกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเวลาลูกสล็อตแบบเวลาเกาะแม่อยู่ตกต้นไม้ลงมาแม่เขาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงมาช่วยนะคะทุกคนจะปล่อยลูกอยู่แบบนั้นเลยเพราะว่าแบบเขาเรียกอะไรตรงพื้นดินอย่างเงี้ยแบบนักล่ามันเยอะนางก็แบบว่าอาจจะกลัวอะไรแบบนี้ดังนั้นแบบเวลาเห็นลูกสล็อตตกลงมาก็คือคนที่นี่เขาก็จะช่วยเลยแล้วเอามาส่งศูนย์ช่วยเหลือหรือคอแบบหรือโทร191อย่างเงี้ยทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศป่าจำลองนะคะป่าจำลองในโดมตอนนี้ข้างนอกฝนตกอากาศเย็นสบายมากดูสล็อตแต่ละตัวคือหลับจ้ะแล้วในนี้มีผีเสื้อด้วยนะดูนางหลับปุ๋ยสบายใจมากน้องกำลังกินอาหารค่ะตัวสล็อตนี่ห้อยหัวกินอาหารได้แบบชิลมากโอ้โหตรงนี้มีสล็อตอยู่หลายตัวมากเลยค่ะโอ้ยวันนี้คือดีใจมากได้มาเจอสล็อตตัวเป็นๆนี่คือครั้งแรกในชีวิตจริงๆเลยที่เห็นตัวสล็อตใกล้ขนาดนี้ตัวสล็อตนี่น่ารักจริงๆเลยค่ะแต่ว่าถึงแม้มันจะหน้าตาน่ารักก็ไม่ควรไปจับมันไปเรื่อยนะคะเดี๋ยวมันจะกัดเอาได้ตัวนี้กำลังจะเข้านอนแล้วค่ะไกด์เขาบอกว่าเตรียมตัวเข้านอนนะจ๊ะน้องเอามือเกาะหาอะไรก็ไม่รู้นี่ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะสวยมากเลยเหมือนดอกเข็มเลยแต่ไม่ใช่ว้าวทุกคนดูนี่ค่ะที่นี่มีดอกอันนี้เยอะมากเลยไฮเดรนเยีย
ไฮเดรเนียที่คอสตาริกาจะเยอะมากและสวยมากนะคะปลูกที่ไหนก็ขึ้นไปหมดเลยเต็มไปหมดเยอะแยะมากมายทุกคนตอนนี้จ๋าก็ดูตัวสล็อตเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่ามันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นนะเพราะว่ามันดูแบบเหมือนดูตัวสล็อตในโดมทุกคนมันไม่ได้ดูในป่าแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยังไงรอบหน้าจ๋าไปที่อื่นจะไปลองหาดูตัวสล็อตในป่าแต่ต้องหาเมืองที่ถูกต้องนะ รอบนี้มาผิดเมืองนิดนึงสรุปแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกสนุกอยู่ค่ะเพราะว่าอากาศที่เนี่ยดีมากแล้วแบบขนาดทางเดินอย่างเงี้ยเขาทำเหมือนทางเดินในป่านะทุกคน Hello สถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ที่ประเทศคอสตาริกาเนี่ยนะคะเขาจะทำให้ดูแบบเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะไม่ใช่ทำให้ดูสิจริง ๆ มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่นี่แบบเป็นป่าเขาลำเนาไพรเยอะภูเขาน้ำตกอะไรสวยงามมากค่ะตรงนี้มีน้ำตกเล็ก ๆ ด้วยอ่ะใต้สะพานนี่ทุกคนตอนที่จ๋าติดต่อซื้อทัวร์จ๋าถามเขาว่ามีรถมารับไหมเขาบอกมีแต่จ๋าลืมถามเขาว่ามีรถส่งกลับไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปถามเขาก่อนนะคะว่าจะกลับยังไงเพราะว่าตรงนี้อยู่ในป่าในเขากลางป่ากลางเขามากเลยอ่ะเมื่อกี้จ๋านั่งรถตู้มาใช่ไหมทุกคนมันอยู่แบบในป่าจริง ๆ แล้วถนนแบบออฟโรดทุกคนถนนไม่ได้ลาดยางถนนแบบมีแต่หินแต่กรวดเต็มไปหมดเลยแล้วที่เมืองมอนเตเบเดนี่นะคะไม่มีอูเบอร์จ้ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้จ๋าเดานะถนนหลาย ๆ ที่มันลำบากมากเลยทุกคนมันเป็นถนนแบบออฟโรดถนนแบบลูกรังก้อนหินขรุขระแบบนั้นอาจจะไม่คุ้มกับค่าเสี่ยงรถเนาะแล้วก็ที่เนี่ยมีแต่แท็กซี่แต่แท็กซี่ก็หายากมากค่ะแท็กซี่ที่นี่ไม่มีแบบรถเก่งนะแท็กซี่ที่นี่คือเป็นแบบรถ7ประตูรถแบบเหมือน Fortuner ทุกคนแล้วจะจองรถทีก็ต้องแบบอาจจะให้รีเซพชันโรงแรมจองหรือโทรไปหาเขาไงเพราะว่าถ้ายืนโบกข้างทางมันจะแทบไม่มีเลยเมื่อกี้จ๋าไปถามน้องที่หน้าเคาน์เตอร์มาแล้วนะคะว่ามีรถส่งกลับหรือเปล่าน้องเขาบอกว่ามีจ้ะรถส่งกลับอยู่ที่ประมาณ4 โมงตอนนี้ประมาณ3 โมง 17 นาทีทุกคนเหลือเวลาอีกเยอะเลยดังนั้นน้องเขาบอกว่าข้างบนมีร้านอาหารนะครับแล้วก็ตรงนี้มีร้านขายของที่ระลึกมีของที่ระลึกนะคะพวกสร้อยกำไรต่างหูอะไรพวกนี้นี่ผีเสื้อบูมาโฟสวยมากทุกคนผีเสื้อพันนี้คือผีเสื้อที่สวยที่สุดในโลกนี่ก็มีแมกเนตเป็นรูปผีเสื้อแล้วก็เป็นรูปนกแก้วประเทศนี้มีนกหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะมีเนี่ยไอ้เจ้าเขียดตัวน้อยๆเนี่ยเขียดแบบนี้มีเยอะมากอุ๊ยสล็อตอุ๊ยงูเขียวตอนที่จ๋าเดินป่ากลางคืนก็เจองูแบบนี้เลยว้าวตรงนี้เป็นถ้วยนะคะสวยมากเลยอันนี้คือถ้วยกับช้อนตอนแรกจ๋ามองไกลๆจ๋านึกว่าโคกอันเล็กๆทุกคนกระเป๋าสล็อตมันน่ารักมากเลยกระเป๋าเป้สล็อตอยากได้แต่ว่าจะไปทำอะไรฝนตกบ่อยเดี๋ยวก็เปียกหมดนี่แล้วก็มีลูกสล็อตตัวเล็กๆด้วยค่ะที่เนี่ยตุ๊กตาสล็อตมีเยอะมากนะคะมีขายตามแหล่งท่องเที่ยวทั่วไปมีรองเท้าสล็อตด้วยทุกคนรองเท้าใส่ในบ้านสล็อตเป็นสัตว์ประจำชาติของที่นี่ดังนั้นทุกอย่างต้องเป็นสล็อตนะคะเหมือนประเทศไทยขายทุกอย่างเป็นช้างกางเกงช้างหมอนช้างอะไรไม่รู้ช้างเต็มไปหมดเลยวิถุงเท้าน่ารักถุงเท้าลูกกบลูกเขียดถุงเท้าอันนี้น่าจะทำแบบพิเศษสำหรับประเทศนี้เลยนะคะของประเทศนี้เลยเพราะแบบเหมือนเป็นนกเป็นสัตว์ต่างๆสัญลักษณ์ของประเทศทั้งนั้นเลยแล้วก็มีภูเขาไฟด้วยอันนี้ธงชาติของประเทศคอสตาริกาเหมือนธงไทยเลยแค่สลับสีกันสมุดสล็อตแล้วที่จ๋ามาคือตรงนี้นะคะเซวาตูราพาร์คที่นี่มีกิจกรรมทุกอย่างมีซิปไลน์มีดูผีเสื้อมีดูสล็อตมีทุกอย่างเลยข้างในเป็นเสื้อจ้ะนี่จะเป็นเสื้อสัญลักษณ์คอสตาริกาลายนี้น่ารักทุกคนสล็อตขี่จักรยานแล้วก็มีสล็อตโหนซิปไลน์ด้วยว้าวดูแม่น้ำตรงนี้ค่ะทุกคนสวยมากเลยนี่ตรงข้างบนก็เป็นป่าต้นไม้คือปกคลุมไปด้วยพวกมอสพวกเฟิร์นนะสวยมากๆโหนี่บรรยากาศป่าจริงๆเลยค่ะว้าวดูข้างบนค่ะโอ้โหต้นไม้ทุกต้นมีทั้งมอสทั้งเฟิร์นเกาะเต็มไปหมด
ป่าที่นี่ธรรมชาติสมบูรณ์มากๆไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะในเมืองนี้คือแบบสวยไปหมดเลยอะไปเดินเล่นในป่าให้สุขใจดีกว่าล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 าโหยอากาศดีเวอร์มาเจอสะพานอันนี้ค่ะสวยมากเลยว้าวเดินไปดูกันดีกว่าอุ๊ยอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้สวยจังเลยว้าวข้างล่างมันเป็นป่าแบบนี้ค่ะทุกคนเสียงนกเต็มไปหมดเลยอะว้าวว้าวดูต้นไม้ตรงนี้สวยมากเห็นต้นเฟิร์นต้นนั้นไหมทุกคนใหญ่มากเลยอะไม่เคยเห็นต้นเฟิร์นไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนตอนนี้จ๋าก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ดูร้านขายของที่ระลึกแล้วก็เดินเล่นฆ่าเวลาไปเรื่อยๆระหว่างรอรถกลับบ้านจ้ะไม่ใช่กลับบ้านสิกลับโรงแรมอยากรู้ว่าอากาศที่นี่เป็นแบบไหนนะคะดูได้จากดินจากใบไม้ค่ะชอุ่มชุ่มชื่นมากจ๋าซื้อตั๋วมาดูสล็อตอะราคาอยู่ที่ประมาณ$39นะคะแล้วก็เขาก็บวกภาษีไปอีกตกรวมแล้วประมาณ$41นิดๆค่ะยังไงวันนี้จ๋าก็ขอปิดคลิปตรงนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าจ๋าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนในประเทศคอสตาริกาวันนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๋ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้จ๋าด้วยนะคะไปกันแล้วค่ะบ๊ายบาย